คลื่นไม่ได้มีไว้ให้กลัวนะคะแต่มันมีไว้ให้เราเรียนรู้วิธีทรงตัวเพราะไม่มีใครควบคุมทะเลได้แต่เราทุกคนเรียนรู้จะอยู่กับมันได้เสมอชีวิตเราก็เหมือนกันค่ะคลื่นบางลูกมาแรงบางลูกมาเบาบางครั้งมันทำให้เราเสียหลักแต่ทุกครั้งที่ผ่านมันไปเราก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าเราทรงตัวได้ยังไงชีวิตไม่ได้ง่ายขึ้นหรอกค่ะแต่เราเนี่ยจะเก่งขึ้นทุกครั้งที่ผ่านขึ้นลูกใหม่เพราะคลื่นไม่มีเจตนาจะจมเรามันแค่มาทดสอบว่าเราจะลอยยังไงต่างหากแล้วตอนนี้คุณกำลังหนีคลื่นหรือว่าเรียนรู้ที่จะลอยอยู่บนมันคะ